สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Fight Club Presented by Sleep Happy ผมเป็นโฮสต์ JJS แต่วันนี้เราก็จะมาเป็นพิธีกรสำหรับรายการนี้นี่เองหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักผมนะผมเป็น Content Creator สำหรับ Talon Valorant และในวันนี้เราก็จะมารีแคปปี 2024 ของพวกเรากันว่าเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราก็อยู่บนที่นอนสบายๆจาก Sleep Happy นั่นเองนะผมก็มารีแคปกันแบบสบายๆกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะพบกับแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้นะผมก็ต้องมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ VCT Ascension กันหน่อยนะครับเราก็ได้ผู้ชนะของ4โซนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาดูกันว่ามีใครบ้างอย่างแรกเลยนะผมโซนจากเมกาเป็น Two Game Esports นั่นเองนะผมโซนจากยุโรปเป็น Apex โซนจากจีนเป็นชื่อหลาย Gaming ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษกันด้วยนะผมแล้วจากโซนบ้านเราเป็น Sinprisa Gaming นั่นเองนะผมแต่ว่าล่าสุดก็มีประกาศออกมาว่าทางทีม Bleed Esports ได้ถูกปลดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ที่2ก็จะขึ้นมาแทนนั่นเองก็คือ Boom Esports นั่นเองนะผมแล้วตอนนี้ทุกลีกจะมีทั้งหมด12ทีมนั่นเองก็บอกเลยว่าปีหน้าการแข่งขันเนี้ยมันแน่นอนนั่นเองนะผมมาดูกันว่าปีหน้าเนี่ยจะสนุกกันขนาดไหนโอ้ยครับมาเข้าสู่ช่วงสำคัญกันเลยดีกว่าที่ทุกคนรอคอยนะผมวันนี้เราก็อยู่กับ Special Guest ทั้ง2คนนะครับผมก็คือครูซและจิตบอยนั่นเองนะผมเป็น2 player เก่าตั้งแต่ไลน์อัพเดิมเลยนะครับสวัสดีครับผมครูซครับสวัสดีครับจิตบายครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมารีแคปกันก่อนดีกว่าเนาะปี 2024ตั้งแต่ฟอร์มทีม Trial เนี่ยเป็นไงบ้างก็ต้องย้อนไปตั้งแต่ 2023 ปลายปีเลยแล้วกันเนาะถ้าพูดถึง Trial ตอนแรกก็รู้ว่าเราจะ Trial คนต่างชาติครับก็แบบมีหลายคนเข้ามาแล้วก็น้องๆคนไทยก็มีประมาณสักครึ่งหนึ่งปะ2รวมผมน่าจะ3คนไทยเหรอใช่ไม่ดูมันเต็มเลยใช่เหรอไทย Trial เดี๋ยวพร้อมกันเลยใช่เหรอแล้วก็แป๊บเดียวไปก็ดูทรงนะน่าจะมีอย่างต่ำ5 คนอันนี้คือคนไทยแล้วฝรั่งอีก5แล้วก็ฝรั่งอีก10 คนตอนนั้นก็ประมาณ15 คนครับแล้วก็แบบสลับกันวนเล่นลงเล่นกันมั่วซั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากได้งานแหละแล้วก็ทุกคนก็พยายามทำเต็มที่ครับมันก็เลยเป็นความแบบว่าวุ่นวายนิดนึงแล้วก็เป็นการทำงานที่หนักเพราะในช่วงเวลานั้นคือพอยิ่งมากคนมันก็ยิ่งมากเสียงถูกไหมซ้อมเสร็จอะไรอย่างนี้พอมารีวิวปุ๊บเดี๋ยวคนนู้นเดี๋ยวคนนี้ก็แบบจังหวะนี้น่าทำอย่างงู้นนะจังหวะนู้นน่าทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ออกความคิดเห็นกันแล้วมันก็เลยวุ่นวายกว่าที่ควรจะเป็นมันก็เลยเครียดครับช่วงนั้นก็ถ้าถามจากไอ้เก่งก็น่าจะรู้แหละว่าหนักแค่ไหนตอนนั้นช่วงนั้นยังฟังอังกฤษไม่ค่อยออกแม่งไม่รู้เรื่องเลยเหมือนมีหน้าที่ไปฟอร์มอย่างเดียวไอ้เหี้ยไปแบบไปเทสอย่างเดียวผมก็ไม่รู้เหี้ยเลยก็ใช่อันนี้ก็ตอนนั้นก็คือยิงอย่างเดียวพอก็ได้เข้าเหี้ยไม่ได้เพราะว่าก็คือตอนแรกอ่ะไปยิงอยู่ 2-3 วันใช่ไหมอันนี้ย้อนกลับไปเลยนะคือเหมือนไปขายเฮกเตอร์ไว้ว่าแบบเฮกเตอร์ไอจิตบอยเนี่ยเก่งนะเราประมาณนั้นแล้วมันก็มาดูแล้วมันก็แบบยิงแม่นแหละแต่มันทำเฮี้ยอะไรวะไม่รู้เรื่องเลยมันแบบไม่ไหวว่า2 วันแรกแล้วมันก็ด่าเก่งแบบด่าแบบยับอ่ะแล้วก็แบบว่าผ่านไปอาทิตย์เดียวหรือ2 อาทิตย์นี่แหละไอเก่งก็เป็นคนที่รู้เรื่องเลย stand out ที่สุดในตรงนั้นแล้วเหมือนเฮกเตอร์มันก็ตัดสินใจตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วว่าโอเคไอเก่งอยู่ 100% อะไรเงี้ย #เก็บความแค้นแต่กูไม่อยู่นะกูไม่อยู่อันนั้นอะ 100% แล้วก็ไปเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆมันก็เลยลำบากนิดนึงอ่ะคือมันมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแบบคนนู้นไม่อยากซ้อมแล้วมันเครียดเกินคนนี้ไม่อยากเล่นแล้วแล้วก็แบบคนนี้นิสัยอย่างนี้คนนู้นนิสัยอย่างนั้นแล้วก็แบบกว่ามันจะลงตัวมันก็ลำบากได้หมด5 คนเลยใช่แล้วตอนแรกก็จะไปเป็น six man ตอนแรกจะไปเป็น six man แล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกอย่างมันไม่ลงตัวก็เลยได้มาเป็นตัวจริงแล้วก็จบด้วยไลน์อัพที่ทุกคนเห็นนี่แหละกว่าจะผ่านจุดนั้นมาก็เยอะอยู่หนักเยอะเลยอันนี้ถ้าอยากรู้นี่เป็นแบบว่ารอบแรกของทั้ง2 คนเลยบ้างที่แบบว่าเทสกับคนอื่นเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นเพื่อนกันเองเนาะใช่แล้วแบบเทสกับคนอื่นและฝรั่งด้วยรอบแรกมั้ยอันนี้รอบแรกเลยครับรอบแรกในชีวิตเลยใช่ผมว่ารอบแรกแหละฝรั่งแหละรู้สึกความต่างไหมต่างไหมพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยดิช่วงแรกผมแม่งแบบฟังอังกฤษไม่ได้เข้าใจแม่งเบาอ่ะหลังๆแม่งได้แล้วช่วงแรกแบบแม่งขอสโมกขอมอลลี่ขออะไรแม่งผมฟังไม่เข้าใจอ่ะเบาช่วงแรกแต่หลังเริ่มได้อยากรู้ว่าแบบแล้วช่วงแรกที่เราไม่ได้เรากลับมาได้เนี่ยมันได้
น่าจะแบบเพราะฟังเยอะแหละแม่งนั่งบ่นตอนช่วงแบบ ยังไงอะช่วงแบบ รีวิว อะไร เลย เงี้ยมันนั่งพูดนั่งอะไรมันก็เลยแบบเริ่มชินๆแหละ มันอัดกันยับอะบอกเลย รีวิวแบบ ช่วงรีวิว ตัวอย่างวะที่มันโดนอะแบบตอนรีวิว มันก็พูดแบบว่าตามสไตล์เฮกเตอร์แบบ ไม่รู้ว่าเฮียนี่ทำเฮียอะไรอยู่ อารมณ์ประมาณนั้นอะแล้วก็แบบมึงดูมันเล่นสิมันเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย จังหวะก็มั่วอะไรของแม่งวะอารมณ์ประมาณนั้นอะก็มันก็พูดตามความจริงของทุกคนอะ คนตรงไปตรงมา ใช่มันเป็นคนตรงไปตรงมา อ่า แต่เราก็แบบเข้าใจพอเราเจอไปเรื่อยๆเราก็แบบอ๋อนี่มันก็คือ culture เขา อ่า แต่มันไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีเลยคือทุกคนอาจจะมองว่าแบบเฮกเตอร์เป็นคนที่แบบพูดจารุนแรงนิสัยไม่ดี แต่มันแค่เป็นคนทำงาน เขาแค่ เป็นคนที่ ตรงมา เป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็แบบซีเรียสกับงานพอจบงานปุ๊บไม่เคยมีความแบบ ด่ากันหรือแบบ ด่ากันหรืองอนหรืออะไรไม่มีเลย มันก็แบบมีอะไรก็พูดกันตรงๆก็เลยพอเราได้อยู่ประมาณจริงๆหลังจากที่เครียดไปเกือบ2 เดือนแล้วนะพอได้อยู่ประมาณจริงก็เข้าใจแล้วแล้วก็เหมือนมันเป็นคุณสมบัติที่ส่วนตัวคิดว่าควรเก็บไว้ เพราะว่ามันแยกแยะงานกับ professional กับสนุกเหรอ ได้ดีมากอารมณ์ประมาณนั้น แต่ก็ไม่จำเป็นต้องด่าทุกคนขนาดนั้น อันนี้อยากรู้เมื่อกี้พี่บอกว่าเครียด2 เดือนใช่ไหมช่วงนั้นแบบโคฟหรือ manage กับมันเนี่ย ก็เหมือน มันน่าจะ แค่ หนัก ทน กว่า อ่ะเหมือนตอนนั้นแค่ทน เพราะว่าจะไม่มีตังค์ใช้ อันนี้ก็คีย์ ไม่ สำคัญเลย แต่จริงๆคือแค่อยากเล่นอ่ะอยากแข่งอ่ะแล้วก็แบบว่า ถ้าไม่ทำเต็มที่แล้วแบบไม่อดทนมันก็เราก็เหมือนเรายอมแพ้ปะก็เลยแบบ สู้วะทำเต็มที่วะก็ถือว่าโอเคนะเป็นแบบเป็นปีที่โตขึ้นเยอะเลยถึงแม้ว่าจะโตอยู่แล้วโตมากด้วย ทุกคนก็โตไปเรื่อย เออ ๆเก่งอะเครียดไหม เครียดเยอะเลยยังไงอะผมก็บอกไม่ถูกอะตอนแรกๆผมก็ไม่ได้แบบเล่นแบบเครียดมากขนาดนั้นหรอกแต่พอแบบมันเข้าใจเกมเยอะขึ้นคิดเยอะขึ้นมันก็แบบเริ่มเครียดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะช่วงแรกมันก็แบบไม่ได้คิดเยอะอะไรขนาดนั้นในเกมอะแต่พอหลังๆมันแบบคิดเยอะอะไรด้วยมันก็แบบปนเยอะมันคิดหนักอะบางทีอะก็เลยปวดหัวเลย ก็แบบถ้ายกตัวอย่างถ้าไปดูปีก่อนๆอ่ะ อ่า ถ้าพี่นั่งเล่นใช่ปะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าพี่ก็แบบ สนุก โย เพื่อนๆ สนุก อ่า มึงดูหน้ากูปีนี้ทั้งปีดิ คน หน้าอย่างเงี้ย ดูออกเลยครับว่าแบบ เพราะว่ามันคิดอยู่ตลอดเวลาเว้ยแล้วอย่างที่เก่งพูดอะคือแบบ ตอนแรกเล่นไปอะก็เล่นขำๆว่าเอ้ยสู้ก็คือสู้ไปสู้พร้อมกันไว้เพื่อน แบบไม่มีแล้ว แค่แบบอะไรก็ได้ที่เป็นทีมอะแบบไปพร้อมกันก็ยังดีกว่าไม่ไป ตอนนี้คือไม่ได้ละคือแบบทำไมถึงไม่ทำไมถึงทำอย่างนั้นทำไมก็คิดตลอดเวลาแล้วพอเก่งเข้ามาอยู่เจอฟอร์สเข้าไปใช่ปะมันก็ถามว่าแล้วมึงทำอย่างเงี้ยทำไม ทำไมไม่ทำแบบนู้นทำไมไม่ช่วยเพื่อนคิดอย่างนู้นนะแบบมึงจะให้เพื่อนลำบากทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบเป็นเชนรีแอคชั่นไปเรื่อยๆแล้วทุกคนมันก็ต้องคิดช่วยกันคิดไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็เลยต้องโตขึ้นถูกไหมถ้าวันหนึ่งพี่ออกไปปุ๊บแล้วถ้ามันต้องมานั่งรอคนอื่นคิดให้ต้องเล่นไงอะถูกปะแล้วมันคราวเนี้ยก็ต้องเริ่มคิดให้คนอื่นแหละมันก็เลยแบบมันก็เลยเครียดขึ้นเพราะว่าหน้าที่ของตัวเองก็ต้องทำให้ดีแล้วก็ต้องแบบมองดูว่าเพื่อนทำอะไรอยู่ต้องช่วยเขาด้วยนะอารมณ์ประมาณนั้น แต่ก่อนก็คือแบบว่า ก่อนคอมแบบหวานเจี๊ยบเลย แต่ก่อนวันเจี๊ยบ เดี๋ยว เล่น นี้ อะไรก็เอาเลย คอมไว้คอมผมเดี๋ยวนี้แม่งไม่ค่อยพูดเลยเฮียแม่งนิ่งอย่างเดียวเลย มันแบบมันคิดหนักอ่ะมันแบบอันนี้ถูกไหมวะอันนี้วิธีการเล่นจะถูกไหมวะจะโดนด่าไหมวะอารมณ์ประมาณนั้นก็คือทำให้เราคิดเยอะขึ้นเนาะ yes แล้วรู้เมื่อกี้พูดถึงฟรอสรอบแรกที่เจอฟรอสเป็นไงรู้สึกยังไง มันพูดไม่หยุดอ่ะ ก็เจอกัน ยับเปอร์ ถ้าเทียบกับคนอื่นที่เจอคือเจอฟรอสเยอะสุดเพราะว่าเจอตั้งแต่ LA แล้วแล้วก็ตอนที่พี่ไป LA ไปเจอฟรอสแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็แบบยืนคุยกันอ่ะเอาจริงกูอยากไปละแต่มันจะพูดไม่หยุดแล้วก็เป็นคนเกรงใจแล้วก็ว่ามาแล้วก็นั่นแหละ5 นาที10 นาทีจนข้างในแม่งยิงกันตายแล้ว96อ่ะจาก00อ่ะมันยิงไป96อ่ะมันจะพูดอยู่เลยกูว่าไปดูไหมข้างในมันก็ไปดิแล้วกูแบบรู้งี้กูพูดตั้งนานแล้วไม่ไหวจริงขอกูดูแข่งเถอะเอาเก่งอะรู้สึกไงตอนเจอฟรอส เห็นพี่ทีมเล่าว่ามันพูดเยอะอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบ มันก็น่าจะพูดเยอะจริงแหละแต่พอเจอจริงแม่งพูดเยอะ ไม่เกิน expectation จัด ขนาดกูคุยกับมันไม่รู้เรื่องอ่ะกูยังรู้สึกว่าแม่งคุยเยอะคือว่างงเลยนะ certified ยับเปอร์ว่ะแล้วบอกเสร็จปุ๊บ feeling กับ roster ชุดเนี้ยตอนขึ้นเวที ESL อันแรกเป็นไง ในความคิดตอนนั้นนะคือไอ้เก่งมึงกับกู2 คนแล้ววะ ในความคิดตอนนั้นนะเพราะว่าทุกคนแบบคือมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราเล่นด้วยกันแต่เพราะว่าเราเพิ่งรวมกันด้วยแหละมั้งแบบมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบไม่รู้ใจกันแล้วแบบ
ไว้ใจได้คือตอนนั้นมันรู้สึกไม่ได้อะมันก็เลยแบบเหมือนกูต้องทำเกินหน้าที่ไอ้เก่งก็ต้องทำเกินหน้าที่ตลอดแล้วก็เลยแบบว่าหันมาก็ชนหมักกันอยู่2คนลงมาว่าแบบไม่น่ารอดแล้วไอ้เหี้ยลงมา ตอนนั้นก็คือพี่ทีมเก่ง เลเน่ กาวเนอร์เลเน่ ใช่ เก่งรู้สึกไงตอนนั้น ตอนช่วงแรกก็แบบไม่ค่อยแบบพูดไงก็ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ที่จะพูดตรงๆอ่ะ ก็มาเป็นรอบแรกเนาะ มันก็ครั้งแรกด้วยแบบเพิ่งรวมตัวกันมาพูดถึงทัวร์นั้นแพ้กับ NKT first loss first roster รู้สึกไง จริงๆเราแค่เซ็งนะเพราะว่าแบบเราโยนอะแต่คือเรายังไม่สนิทกันขนาดที่แบบว่า จะพูดตรงไปตรงมา เราก็แบบว่าก็ยอมรับไปว่าแพ้ก็แพ้วะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแค่เสียดายว่าที่จริงเราก็ชนะได้อะแบบชนะได้อยู่แล้วขนาดเราซ้อมแค่อาทิตย์เดียวเองอะมันก็ performance ดีแล้วใช่มันก็โอเคอะแต่ถ้า performance เนี้ยเราเข้าไปในลีกอะเราไม่รอดแน่นอนอารมณ์ประมาณนั้นในหัวนะโอเคอันนี้ก็คือก่อนเข้า VCT จริงจังละเมื่อกี้ทัวร์แรกของ VCT kick off ทุกอย่างเริ่มลงตัวยังทุกอย่างเริ่มลงตัวยังนะคือมันไม่เคยลงตัวเลยเอาความจริงอ่ะคือทีมนี้มันไม่เคยลงตัวเลยมันแค่แบบเราพยายามกันเยอะมากเราซ้อมกันหนักมากความลงตัวมันไม่เคยมีจนมาหลังๆนี่เองแบบว่าตอนในหมีเข้ามาหรือตอนคิวเข้ามาไม่ลงตัวเลยตอนในหมีเข้ามาความรู้สึกคือลงตัวสุดเพราะว่ามีเวลาได้ซ้อมกันเยอะแล้วก็แบบเริ่มไปในทิศทางที่เราอยากให้ไปแต่ก่อนหน้านั้นคือไม่มีเลยก็คือตอนแรกมาถึงก็แบบก็ยังเป๋ๆเหมือนเดิมอ่ะเหมือนความรู้สึกเหมือนตอนอะไรวะ ESL แต่เห็นในแบรนด์ในโกลฟได้แบบแบกอ่ะแบกแล้วเราก็แบบอุ๊ยมีแววแล้วเราประมาณนั้นมีแววแล้วเหมือนพอเราไปแพ้รอบ2แล้วก็แบบมันไม่ไหวว่ามันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยแบบว่าเฮ้ยขอเป็น IGL แบบว่าขอเป็น IGL ที่ย้ายโรแล้วแบบพี่ว่าประสบการณ์บนเวทีใหญ่มากกว่าก็แบบน่าจะadapt อะไรได้ไวกว่าก็เลยขอลองดูใช่แล้วก็ได้ทั้ง2ภาษาด้วยใช่แล้วตอนนั้นก็กลายเป็นตอนที่หมีมาพอดีตอนที่หลังจากอะไรวะkick off ใช่เลยก็เป็นตอนที่หมีมาพอดีพี่ก็เลยบอกว่างั้นขอลองหมีด่าน2 ด่านอารมณ์ประมาณนั้นด่านที่คิดว่าหมีจะเล่นได้เก่งรู้สึกไงตอนแบบว่ารู้ว่าพี่ทีมเป็น IGL ก็ปกติก็เคยเห็นพี่ทีมเป็น IGL อยู่แล้วก็ไม่ได้อะไรครับแบบรู้สึกแบบสบายใจขึ้นไหมเพราะว่าตอนแรกมันก็ฝรั่งเนาะแต่แบบตอนนี้แบบมีพี่ทีมที่แบบเป็นตัวกลางที่แบบสื่อสารให้เราได้สื่อสารกลับให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยจริงๆถ้าอังกฤษผมก็แบบพอฟังได้อยู่แล้วเพราะก็พอรู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรมากถึงคิกออฟก็คือเริ่มรู้เรื่องละเริ่มได้ละตอนนั้นคือรู้เรื่องแล้วก็มันก็แบกอยู่อย่างเดียวอะตอนนั้นไอ้เก่งยิงแบบยับเจอDRX อะไรก็จริงพูดถึงหมีหน่อยนิดนึงตอนหมีเข้ามานี่คือแบบ decision พอเลยที่เอาหมีเข้ามาคือส่วนตัวพี่ก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นไฟพาวเวอร์มันไม่ถึงจริงๆเว้ยแบบมันขาดอะถ้าเทียบกับคนอื่นทีมอื่นในลีกใช่ไหมมันต้องการคนแบบเดี๋ยวอารมณ์เหมือนประมาณว่าเดี๋ยวพี่เป็นคนคิดให้แล้วพวกมึงไปยิงกันนะอารมณ์ประมาณนั้นเดี๋ยวกูตัดสินใจให้พวกมึงไปยิงกันนะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นตัดสินใจถูกทุกอย่างแต่ยิงกันไม่โดนเลย แล้วก็จะชนะไงก่อนนะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นอ่ะก็เลยแบบว่าไม่ต้องมีหัวเยอะหรอกเดี๋ยวกูคิดให้แล้วก็ไปเล่นกันไปยิงกันแต่ตอนแรกเข้ามากูก็อยากเอาหัวทุบกำแพงไอ้หมีพอเลยมันเหมือนประสบการณ์หมีมันน้อยด้วยแหละแล้วแบบมันเล่นกับทีมเรามาก็จริงไปหลายรายการมาก็จริงแต่น้องไม่เคยคิดเลยไงตอนมันก็one trick ด้วยไม่แบบน้องไม่เคยต้องมานั่งคิดแทนคนอื่นคือเรามีพี่4คนที่คิดกันอยู่แล้วแล้วก็บอกให้น้องมันทำพอมันมาจริงมันก็แบบมันก็อุ้ยเฮ้ยทำไมหน้าที่กูเยอะจังวะทำไมมันต้องคิดขนาดนี้ได้หรอมันก็ตกใจเว้ยแล้วพี่ก็เลยแบบว่าต้องกดดันมันหน่อยแล้วมันก็เลยแบบเครียดซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติแหละเนาะเพราะว่าคือเราทำงานกับคนอื่นใช่ปะเราจะให้น้องมาทำให้คนอื่นลำบากมันไม่ได้เลยเราก็เป็นคนที่บอกด้วยว่าแล้วเราก็เป็นคนที่แบบต้องเอาคนนี้เข้ามาแทนนะหรือแบบมาช่วยนะอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนเป็นภาพลักษณ์ตัวเองด้วยก็เลยด่ามันซะเยอะเลยแล้วมีไว้เลยซึมเป็นหมาเลยแม่งซึมแบบซึมจริงแบบก็เดือนแรกเข้ามาแบบว้าวทักทายทุกคนในออฟฟิศเดือนถัดไป
อินโทรเวิร์ดเนี่ยไม่คุยกับใครเลยครับผมอยู่ดีเข้าที่คอร์ดเล่นกับเพื่อนสักพักโหลดมาครับมาเล่นละแม่งเล่นทุกวัน โปงงานเนี่ยเขาเรียกว่าโปงจริง แบบไม่ไหวก็เข้าใจแหละเพราะว่าเราก็ผ่านจุดนั้นมาก่อนใช่ป่ะเราก็แบบเข้าใจแต่แบบนี่มันเป็นงานจริงๆจังๆแล้วแล้วเหมือนอยู่กันแบบครอบครัวกันสมัยก่อนเว้ยอันนี้ก็เปลี่ยนรอบนึงละจากเลนเน่มาเป็นมีใช่ไหมแล้วต่อไปเข้าเป็นอีกทีเป็นพิมมี่ใช่อันนี้มาถึงตรงนี้ได้พูดตามตรงก็จีบไปคิวมานานแล้วล่ะตั้งแต่นานขนาดไหนตั้งแต่ trial อ่ะตั้งแต่ trial 2023ใช่คือคิวมาเทสก็ที่บอกมีคนไทย5 คนก็คนไทย5 คนคือมีคิวในนั้นใช่มีคิวในนั้นแล้วตอนนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นโอเคไอคิวก็เลยโดนไล่ออกไปโดนเด้งครับไม่ใช่เพราะสกิลนะแต่มันเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยอ่ะถ้าพูดถึงตอนนี้ก็เล็กน้อยล่ะก็จีบมันตั้งแต่ตอนนั้นกระทักหาแม่งทุกเดือนเหมือนผัวเลยอ่ะแล้วเขาตอบไหมไม่ตอบก็แชทหนักขวามากอ่ะคุณไม่เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยด้วยไม่ค่อยมีอยู่วันนึงเว้ยโอ้โหนี่แม่นมากเลยกูนั่งกินแซลมอนอยู่กูบอกไอ้แซลมอนกูกระเจิงอ่ะมันพิมพ์มาพี่ว่างคุยไหมโยนแซลมอนทิ้งไอ้เหี้ยแล้วกูหยิบโทรศัพท์ตอบเราแล้วหยิบมาปุ๊บแล้วก็บอกว่าสำหรับน้องพี่ว่างเสมอแล้วบอกโทรคุยเลยไหมล่ะมันก็บอกอ๋อไม่ขนาดนั้นพี่น้องก็บอกผมอยากมาเล่นแล้วก็ว่าอ้าวเริ่มได้ละหายไปอาทิตย์นึงอ้าวคือว่างคุยเวลากูบอกมึงตอบกูบอกมึงอยากได้อะไรบ้างแบบอย่างนี้ไหมเดี๋ยวผมไปคิดดูก่อนอาทิตย์นึงแล้วกูก็นั่งอ้าวหายนานจังแม่งพิมพ์มา3 วันก่อนที่แบบที่เราได้เซ็นสัญญาประมาณใช่ไหมมันพิมพ์มาพี่มาเลยก็ได้ครับกูแบบฮะแล้วทำไงวันถัดมากูจองตั๋วแล้วบินกลับเลยบินกลับไทยจากเกาหลีบินกลับไทยเพื่อมาจีบคิวแบบใช่คือลงเครื่องปุ๊บนั่งรถไปต่างจังหวัดเลยไปถึงปุ๊บคุณแม่สวัสดีครับผมเนี่ยก็แบบว่าโอ้เหมือนขอเป็นเมียเอาจริงเหมือนไปขอเป็นเมียมึงบินกลับมาคือขอเป็นเมียแล้วแล้วก็แบบดีลทุกอย่างทำทุกอย่างให้เซ็นสัญญาแล้วก็บินกลับแล้วก็มาแข่งเซต้าก่อนแต่ว่าก็คือกูแข่ง DRX เสร็จปุ๊บวันถัดมาเช้าถัดมาเลยขึ้นเครื่องบินมาแล้วก็อาทิตย์นั้นกลับมาไม่ได้ซ้อมเซต้าเลยขึ้นไปก็แพ้ตามนั้นทุกคนบอกว่าเนี่ยเขาวางล็อกไว้แล้วว่าแบบเดี๋ยวถ้าแพ้เซต้าจะได้ไม่ต้องเจออย่างนี้กูไม่ได้ซ้อมเลยทุกคนแบบหยุดกันชิลอะแล้วอยากรู้ว่าตอนนั้นคือพี่บินกลับมาไทยมาเซ็นพิมมี่แล้วบินกลับไปแข่งเซต้าแล้วคือคิวไม่กลับมาเด้อคือน้องมันบอกว่าเนี่ยผมอยากลงเล่นเลยกูตามใจเป็นเมียเลยไงกูเลยบอกเนี่ยเดี๋ยวมึงบินกลับมากูลงเล่นเลยก็คือคู่เซต้าใช่แต่คือน้องมันมีแบบธุระต้องทำต้องเคลียร์เรื่องหออะไรพวกเนี้ยมันมีธุระที่ต้องทำอยู่ก็มันใช้เวลา 5-6 วันเองมั้งเตรียมตัวแล้วก็บินมาหลังเซต้าแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้ซ้อม3 วันนะแล้วก็แข่งซีเคนเลยก็คือซ้อม3 วันแข่งซีเคนเลยใช่ซ้อม3 วันจริงๆคืออยากรู้ว่าที่พี่มิ้งมาซ้อม3 วันเนี่ยความมั่นใจเพิ่มไหมหรือแบบมีอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันลงตัวขึ้นไหมไม่มีคือแผนเราทั้งหมดที่มีเราต้องโละทิ้งถูกปะเพราะว่าน้องไม่รู้เรามีหน้าที่แค่บอกว่ามึงอยากทำอะไรมึงบอกเดี๋ยวทุกคนช่วยอารมณ์ประมาณนั้นแผนคือมันสั่งแบบจริงๆจังๆไม่ได้เหมือนที่เราควรจะเล่นเห็นปะก็ให้น้องมันได้แบบโชว์แล้วมันโชว์จริงไงคือแบบตาละ30รัวๆแบบรัวๆแล้วก็แบบมั่นใจวะแบบก็มั่นใจเลยแบบชิวมันยิงแบบพังของจริงแม่งคัดรัวๆแบบอะไรวะเราดูแล้วก็แบบแผนไม่ต้องมีหรอกขนาดเนี้ยคิวฟีดเต็มพิมพ์ก็30ตัวเกมก็30ซ้อมยิงหมดเลยตั้งแต่3 วันนั้น30แทบทุกเกมโหเก่งรู้สึกไงตอนนั้นว่าเพื่อนรักมาอยู่ได้ละก็สนุกดีมีคนมาอยู่ด้วยอันนี้คือซ้อมเสร็จแข่งซีเชตใช่ performance มันคือก็อย่างที่ทุกคนเห็นเรากลายเป็นพิมมี่สปอร์ตไม่ใช่ฮารอนละพิมมี่ก็มันก็แบบจะพูดว่าน้อยใจไหมมันก็น้อยใจนะเว้ยคือเหมือนทุกคนบอกว่าคิวแบกเราแต่คิวมันเล่นเกมเดียวมันได้ไปแชมป์
ไอ้ทั้งปีที่พวกกูทำมาคืออะไรพวกกูพวกกูเล่นไม่เป็นหรออยู่ดีมันเล่นเกมเดียวเราได้ไปแชมป์คือคิวแบกพวกกูไปแชมป์ ทีมพวกมันเก็บแต้มมาคือหายหมดเลย พวกกูทำมาทั้งหมดไม่มีค่าเลยหรออารมณ์วันนั้น เล่นมาถึงเกมสุดท้ายจะได้ไปแชมป์เว้ย เล่นมาถึงวันนั้นอ่ะมันก็ไม่ใช่ง่ายนะเว้ย คนคิดว่าฟีลแบบพิมมี่เกมเดียวบวก10 แต้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันกลายเป็นอย่างนั้นอ่ะแล้วเราก็แบบกูทำงานกันมาแทบตายคนมองแค่ผลลัพธ์มันก็ความจริงแหละมันก็สัจธรรมแต่เราก็แบบพูดไว้ให้คิดแล้วกันเขาเรียกว่าพูดไว้ให้คิด ซูมเข้าหน้าได้นะ อันนี้เก็บไว้ให้คิดนะครับผมก็แข่งซีเคทได้เข้าแชมเปี้ยนความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงก็ดีใจนะเพราะว่าคือถ้าพูดกันตามตรงตอนต้นปีทุกคนแบบเป้าหมายคือแชมเปี้ยนตั้งแต่แรกเลยเราก็โดนดูถูกเยอะอะแบบตอนต้นปีทุกคนก็ทารอนเหรอที่10ที่11ที่9แบบไม่เกินกว่านี้ใครก็ไม่รู้แบบไม่ชนะหรอกแล้วก็ไปแชมเปี้ยนมันก็แบบก็ปลดล็อกนะโอเคได้ตัวแชมเปี้ยนรอจับซีดว่าจะเจอทีมไหนจับได้คู่แรกรู้สึกไงเอาจริงเราไม่แคร์เลยแบบคือใครก็ได้ในกลุ่มนั้นใครก็ได้ในงานนั้นขอยกเว้นแค่ทีมเดียวเองทีมอะไรคือ Heretics ทำไมเพราะว่าสไตล์ดูแบบจะสู้มันไม่ได้แต่ที่เหลือคือใครก็ได้จริงตอนนั้นคุยกับไอ้ฟอสไปแล้วว่าแบบใครก็ได้จริงเพราะว่าสไตล์เราน่าจะไหวแต่เจอ Heretics น่าจะลำบากเพราะแบบมันสดอะแล้วแบบเล่นแบบน่ากลัวอยู่มินิบูก็กระโดดเข้ามาแบบติงตองอะแบบมันกล้าเข้ามันแบบเราประมาณนั้นเราก็เลยแบบหวั่นนิดนึงว่าแบบถ้าเจอเฮเลติกน่าจะเหนื่อยนะแต่เจอทีมอื่นไม่ค่อยกลัวหรอกแต่ถ้าพูดกันตามตรงตามเนื้อผ้าก็ถ้าเล่นได้เหมือนซ้อมอะยังไงก็ไหวทุกทีมแหละแต่แบบกูก็จับให้แจ่มแล้วก็เพื่อนเราก็จัดให้แจ่มคนละที2ทีก็ไปละคู่แรกเจอเรียบร้อยโยนกันคนละที2ทีก็กลับบ้านไปเจอไปเจอ Vitality ต่อแล้วแบบยังไม่ได้งัดของที่จะงัดเลยคือวางแผนไว้รอบ8อ่ะไม่เพราะว่าเอาจริงๆพูดตามตรงนะตอนที่ซ้อมอยู่เว้ยแบบเดินออกมาเจอหน้าฟอร์สช่วงวันท้ายๆแล้วหันมามองแล้วกันว่าแบบเชี่ยกูว่าเราอย่างต่ำรอบ4ว่ะคืออันนี้คือคุยกันไว้เลยแบบแล้วทั้งปีไม่เคยพูดกันเลยทั้งปีคิดว่าแบบโอ้ลำบากแล้วอย่างนี้เราพูดกันตามแบบที่เราเห็นความรู้สึกเราจริงๆแบบเราไม่ค่อยแบบ delusional อารมณ์ประมาณนั้นเราแบบจุดที่มั่นใจที่สุดมั่นใจจริงๆเว้ยแบบโหเราซ้อมตบทุกคนจริงๆแพ้ทีมเดียวเองแพ้2ทีมก็ได้ที่เหลือคือชนะหมดชนะจริงๆแบบตบด้วยกระจายเราก็เลยแบบมันจะแล้วเราจะแพ้ได้ยังไงวะถ้าเราเล่นแบบเนี้ยเห็น result ตัวเองมันก็เข้าใจแล้วซึ่งถ้าพูดตามตรงบายเลฟไม่ควรแพ้เลยเรานำมากระจายเลยถ้าเราไม่โยนมีสำคัญเราแบบโมเมนตัมเราแล้วจริงๆไอ้เราด้วยตาเป็นหัวคือขึ้นมาเลยตอนนี้พูดตามตรงกูยิง10ตัวแต่สกอร์ 11-7 แล้วคือทุกอย่างที่เราวางมามันชนะอยู่แล้วแล้วเราก็ไปเสียวินนั้นก็โยนลูเอาเราไปเปิดสีเหี้ยแบบถ้าได้เรานั้นคือแบบชนะแม่แบบแรกจบไปละขึ้นละแล้วแบบที่ทำมาทั้งหมดเรียบร้อยกลับบ้านก็จบซีซั่นแชมเปี้ยนแบบรวดเร็วเลยซ้อมแป๊บเดียวกลับละตัวแข่งแชมเปี้ยนเสร็จปุ๊บพี่ทีมก็ได้ร่วมงานในแชมเปี้ยนไปเต้นรู้สึกไงวะตกใจมากตอนแรกคือแบบว่าไปถึงตรงนั้นเลยงงเหมือนกันเราจริงมันไม่มีแผนมาก่อนเลยหน้างานคือไอคลิปนั้นแผนมาก่อนก็คือคลิปที่เราไปเรียนเต้นกับไอกิอะไรเงี้ยคือเขาแผนมาให้ก่อนแล้วเขาคงคิดว่าถ้าเราแพ้เรากลับบ้านถูกไหมเพราะว่าหลายๆทีมแพ้กลับบ้านแต่บ้านกูอยู่นั่นตอนนี้บ้านกูอยู่เกาหลีไม่กลับไปไหนกลับไปได้อารมณ์มานั้นกลับแคมป์อารมณ์มานั้นใช่ปะเขาไม่รู้เขานึกว่าเราบินกลับหมดแล้วเขาก็เลยไม่ได้ทักมาแล้วเหมือนมีวันก่อนหน้ามั้งเหมือนมีสักวันหนึ่งมีคนพิมพ์มาถามว่าแบบยังอยู่ไหมเราก็ตอบว่ายังอยู่เขาบอกยังอยู่เหรอเนี่ยมี opening ceremony นะแล้วก็มีคอนเทนต์ให้ถ่ายไปไหมเราก็แบบเอาไปดิ แบบแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาพิมพ์มาว่าเนี่ยจะเจอ Kiss of Life ด้วยเราก็แบบรออะไรครับเอาเลยแบบไปถ่ายคอนเทนต์ไปครับถ่ายงานเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้มี opening ceremony นะเราจะเต้นไหมอย่างเงี้ยเราก็แบบถามโปสเตอร์ถ้าโปสเตอร์เอาว่าเอาผมไม่บินงูคนเดียวมันก็บอกว่ามันได้ชิล
เขาก็เลยให้เราไปแบบอันนี้งั้นตรงนี้ต้องเป็นแบบข้างเวทีนะ เพราะว่าถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกเราจะขึ้นไปบนเวทีด้วยเพราะว่าเวลามันน้อยใช่ไหมแล้วเขาดรายรันกันไปเรียบร้อยแล้วเราก็แบบอะไรก็ได้อะเป็นติ่งๆก็เอา ก็เอาหมดไม่สน ก็แบบให้นิดเดียวก็เอาเราก็เลยโอเคครับเอาก็คือวันนั้นที่ถ่ายคอนเทนต์ก็คือซ้อมวันนั้นด้วยที่จริงมันไม่ต้องซ้อมไงพอดีจำมาได้หมดแล้วแต่เขาแค่แบบไปวางไว้ให้ว่าเราจะยืนตรงนี้นะเราเต้นแบบนี้นะอันถ่ายแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวส่งคลิปให้ซ้อมไปให้อะไรเงี้ยแล้วก็แค่นั้นวันถัดมาก็ลุยเลยเท่จัดว่ะของจริงตกใจเหมือนกันตกใจเลยแล้วทุกคนแบบน่ารักมากนิสัยดีมากแบบโอ้ my god ถ้าไม่ใช่นักแข่งตอนนี้ก็คงเป็นดาราไอ้เหี้ยเป็นก็ได้นะมีใครรับไหมครับผม พร้อมไปอันนี้ก็สิ้นสุดแชมเปี้ยนเนาะของปีนี้ปีหน้าเป้าหมายเป็นยังไงให้น้องผมพูดเลยว่ะปีหน้าเก่งก่อนดีกว่าครับก็อย่างแรกเลยก็ไปทุกรายการครับแล้วก็อย่างต่ำก็ที่1ที่2ของลีกก็ได้ไปทุกรายการอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูอีกทีตอนไปได้ไปรายการไหนก็เอาให้สุดใช่ให้สุดมีอันไหนที่แบบว่าอยากไปสำหรับปีหน้าไทยก็คงไทยแหละบ้านมาสเตอร์สแบงคอกก็อย่างที่เก่งบอกแหละก็อยากไปทุกรายการนะเนาะมากที่สุดก็คงเป็น Masters Bangkok อยู่แล้วสมมุตินะถ้าได้ไปไม่ครบทุกรายการแต่ถ้าได้ไปสักรายการหนึ่งอยากแบบอยากได้ถ้วยแบบขอสักถ้วยหนึ่งจะได้เอาไปแอคยุง แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็พักกันอยู่ใช่ไหมคนอื่นพักดีกว่า ส่วนเราก็พี่ก็ดูทีม Academy แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดือนหนึ่งก็ผ่านมาเรียบร้อยดูทีม Academy ก็คือเร็วๆนี้เราจะมีประกาศทีม Academy ใช่แล้วแต่ยังไม่สปอยผู้เล่นใช่สปอยไม่ได้แต่ว่าเด็กหน้าใหม่เราโหดไหมจริงก็ถ้าพูดตามตรงนะ potential ถ้าพูดตามตรงก็ในอีกสักปี2ปีถ้าน้องๆถูกโค้ชมาได้อย่างถูกทางนะเราทีมเราน่าจะแบบน่ากลัวจัดเฮ้ยเราต้องรอดูว่าหน้าใหม่ Academy ใครบ้างแล้วสุดท้ายนี้เราจะมีแข่งเร็วๆนี้เหมือนกันนี่ใช่ครับผมก็ว่าไปทัวร์เลยทัวร์ Red Bull ครับผมวันที่19นี้ก็ยังไงก็มาฝากดูฝากเชียร์ด้วยครับก็รอติดตามกันได้ทัวร์ Red Bull มีอีกรายการด้วยนะแต่เขาไม่ประกาศปะได้ยังเขายังไม่ประกาศพูดไม่ได้ครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอติดตามเหมือนกันนะครับก็มีตอนนี้มี2รายการครับที่ประกาศแล้วก็คือมี Red Bull วันที่19แล้วก็ Unstoppable ป่ะใช่ช่วงปลายเดือน11 yes ก็มี2รายการครับตอนนี้แต่ว่าจะมีอีกรายการนึงเหมือนกันน่าจะมีอีก2รายการมีอีก2รายการช่วงออฟซีซั่นใช่ก็คือไม่ได้พาครับออฟซีซั่นที่ไม่ใช่ออฟซีซั่นของจริงมาเนี่ยเป็นแค่ชื่อเฉยๆครับออฟซีซั่นTop or flop ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการไฟขับแล้วครับผม Top or flop ก็มาดูกันว่าช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างอย่างแรกเลย Tense กับ Sassy Retire เอาเก่งก่อนรู้สึกไงก็ไม่รู้ว่าเขาคงแบบสำเร็จแบบชนะมาทุกหลายรายการแล้ว2รายการแล้วที่ชนะมาแล้วก็แบบสำเร็จจริงทั้งการสตรีมทั้งอะไรได้ก็แบบยินดีด้วยแล้วก็อะไรด้วยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็มันรู้สึกท็อปนะเพราะว่า อยู่ในสเตจเดียวกับเหมือนที่เทนส์พูดก็คือแบบว่ามันเป็น time commitment ที่เยอะมากใช่ปะอะไรนอกจากการแข่งขันมันแทบไม่มีเลยในชีวิตคือแบบเราทำอยู่อย่างเดียวทุกวันตื่นมาวนลูปอยู่9เดือนแล้วก็อย่าเรียกว่า9เดือนหรือเรียกเกินเลยมั้งแบบ10กว่าเดือนนะมันก็เลยเป็นความรู้สึกแบบว่า ถ้าคนหนึ่งเรามันพอถึงเวลาคนที่มันพอแล้วเราก็แบบก็ respect ในความคิดเขาแบบนั้นเลยต่อไปครับซาซี่ก็ออกจาก Sentinels เหมือนกันแบบเลิกแข่งแล้วรู้สึกก็ท็อปเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันก็เหมือนเทนเนาะเหมือนเขาวางแผนชีวิตเวลาเขาแต่งงานไปก่อนหน้านี้ปีหนึ่งใช่ปะใช่แล้วแบบถ้าเอาเวลาที่จะแบบสร้างครอบครัวอยู่กับครอบครัวมานั่งเล่นเกมก็คงไม่น่าไหวเนาะลูกคงจำหน้าพ่อไม่ได้เอาจริงแบบไม่เจอ
ถูกปะก็เลยก็เข้าใจเขา แล้วก็ตามอายุเนอะ อายุเยอะแล้วปะเท่าไหร่ ชาซี่ปีนี้ก็เด็ก ใกล้30แล้วปะ ได้ ใกล้ แล้ว 30แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ แต่ผมเขาหน้าไปแล้ว เอ้ยแล้วทำไมใกล้30แล้วมีลูกมีเมียแล้ว เมื่อไหร่ แล้ว เรา กลัว มาต่อไป Singularity 2.0 Top of Flop เห็นแล้วล่ะ รู้สึกไงแบบรอบแรกที่เห็น เฮ้ยคือกลัวอย่างเดียวเลย อะไร กลัวซื้อมาแล้วแบบไม่ได้ใช้อะ โอ๊ย แต่แบบแล้วก็กลัวไม่ได้ซื้อแล้วก็ดันอยากใช้ อ่า ความรู้สึกแบบนั้นอะ กลัวเสียดายนะ ก็แบบเปิดมาใช่ป่ะมีเห็นไว้ เหลือ17 วันแล้วก็แบบ เดี๋ยวกูค่อยตัดสินใจวันที่16 มาวันที่ 16 ปุ๊บ ไม่รู้ตอนนี้มันยังอยู่เลยนี่ใช่ป่ะ ใช่ ยังอยู่เลยก็เลยแบบยังมีเวลาตัดสินใจอยู่อะ เก่งอะชอบ ไม่ได้ กิน ซื้อเลยแม่งมีดบัตเตอร์ไฟแม่งซื้อมาแม่งแรกๆแม่งเท่แล้วแม่งหลังๆแม่งไม่ค่อยใช้อะ ผมก็เลยแบบไม่ได้ซื้อ แต่ถ้ามีใครสนับสนุนก็ซื้อนะ พร้อมครับผม ต่อไป Rank Rollback เกี่ยวกับ Cheater Detected โอ้ท็อป ถ้าตรวจเจอ Cheater ได้แรงกับ ท็อป ได้อาคืนเหรอ ใช่ได้คืน คือแบบว่าหลังจบแมตช์ก็ช่างแล้วค่อยจับว่าเป็น Cheater มันก็จะโล ได้ แบบอันนี้คือท็อปจริงๆ เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่แฟร์มันก็ดูดีโลเราไปฟรีๆ มันก็ดูดีแล้วมันก็โดนแบน ใช่ อันนี้ก็ท็อปเลย ท็อปจริง แล้วสุดท้ายแพท 9.08 Split และ Pearl กลับมาในแมปพูแบบที่ชอบไหมดูทรงก็ไม่น่า ไม่ด่าไม่ได้อะดิด่าไม่ได้อะดิแต่เพร์ลเข้าใจได้ สปิดกลับมาไม่ก่อนอ่ะ เข้าออกอ่ะโอ้ ก็เผื่อมันมีรีเมคไง เขาบอกว่าเหมือนเดิมปะ เหมือนเดิม ทำไมก่อน อันนี้คือ แล้วแฟกเจอร์อ่ะ แฟกเจอร์ก็รอมาเป็นปีแล้วครับ เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามา แฟกเจอร์มีอะไรกว่า แฟกเจอร์กับแล้วก็เนี้ยแล้วก็สองมันเนี้ย แล้วก็อันนี้ Top of Flop มันกลางอ่ะ กลางเพราะว่าเพร์ลมีเพร์ลอยู่ ใช่เพร์ลโอเคเพร์ลดีเลย โอเค แต่แบบโอ้สปิดมาใหม่วะไม่มาทุกปีเลยอ่ะ เอาออกทุกปีกลับมาทุกปี ใครเล่นอ่ะ ก็จบไปแล้วผมกับไฟคลับใน EP 6 ในรอบนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทั้งครูสแล้วก็จิตบอยนั่นเองนะครับที่เข้ามาร่วมในวันนี้นั่นเองนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมไฟคลับในรอบนี้พิเศษกว่าทุกรอบที่ผ่านมาเพราะวันนี้เราอยู่กับ Sleep Happy นั่นเองนะครับผมที่พวกเรากำลังนั่งนอนอยู่อะเป็นที่นอนรุ่นพิเศษเป็น Atlantis Max นั่นเองนะครับบอกเลยว่านุ่มแน่นสบายสุดๆใครที่สนใจรุ่น Atlantis Max นะผมบอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยได้ทั้งผ้าปูหมอนข้างปลอกหมอนซื้อที่เดียวได้ครบทั้ง10 ชิ้นนั่นเองนะผมก็ใครที่สนใจอย่าลืมไปดูนะครับ Sleep Happy นั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราหรือว่าชอบฟังพอดแคสต์ของเราแบบนี้นะผมก็อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเรานั่นเองนะผมบน YouTube TikTok Facebook หรือว่า Instagram Talon Valorant นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็เปิด notification กันไว้ด้วยแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับทุกคนบ๊ายบาย